าวโซเชียลนะครับไม่ว่าจะมาจาก Facebook YouTube หรือว่าช่องทางอื่นนะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับ Option Car Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามา DIY ของแต่งรถเกี่ยวกับไฟกันนิดนึงนะครับวันนี้จะเป็นวงจรนะครับไฟพามากนะครับหรือว่าไฟฉุกเฉินติดนะครับตอนที่เราเข้าเกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยหลังนะครับเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรเงี้ยนะไม่ต้องไปคอยกดปุ่มวงจรไฟผ่ามากหรือว่าไฟฉุกเฉินนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานกันมาดูการทำงานของตัววงจรกันว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างไปครับตรงนี้หลักการทำงานก็อย่างที่บอกนะครับหลังจากที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับหรือว่าเข้าเกียร์ R นะฮะตัวไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินก็จะติดตามไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันผมขอสตาร์ทรถก่อนนะครับสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ P นะครับเกียร์ P เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เกียร์ R นะครับเกียร์ถอยหลังดึงเบรกมือหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมฮะไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมากก็จะติดอัตโนมัติโดยที่ผมยังไม่ได้ไปกดปุ่มไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินเลยเดี๋ยวเราจะกดต่อเรากดก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้นี่ฮะนี่นะครับถ้าเรากดไว้แล้วเราเข้าเกียร์ N นะครับก็เกียร์ B ไฟผ่าหมากก็ยังติดปกติเพราะว่าเรากดอยู่แต่ว่าถ้าเราปล่อยแล้วจะดับแต่ว่าถ้าผมเข้าเกียร์ R ปุ๊บนะครับไฟผ่าหมากก็จะติดอัตโนมัติตรงนี้ทำให้เราสะดวกนะครับไม่ต้องไปคอยกดปุ่มไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินเวลาเราจะถอยหลังอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราจอดรถเฉยๆก็โอเคกดไม่เป็นไรอยู่แล้วสะดวกเวลาเราถอยหลังเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเข้า D เดินหน้าแล้วก็เข้า R นะครับการทำงานก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับวงจรที่เราต่อกันหลังจากที่เพื่อนๆดูการทำงานของตัววงจรไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการติดตั้งดูว่าเราจะไปเชื่อมต่อกับจุดหรือว่าอุปกรณ์ตัวอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันขอเปิดฝาท้ายนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวขอย้ายตำแหน่งกล้องหน่อยเพราะว่าเราต้องไปเอานะครับไฟบวกจากไฟถอยหลังมาใช้นะครับขอปรับตำแหน่งนิดนึงนะครับโอเคเรียบร้อยอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดในตัวชุดไฟโคมไฟหลังนี้ออกจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วผมสอนว่าทำไมเราต้องทำล็อกนะครับฝากระโปรงท้ายของรถกระบะเพราะว่าอย่างนี้นะครับ1ตัวน็อต2ชิ้นเรียบร้อยนะครับเตือนแล้วนะครับเตือนแล้วนะขอบคุณเชฟป้อมด้วยนะครับที่มาช่วยเตือนเพื่อนๆเนี่ยนะครับเราก็ถอดมาจ้ำกับไฟบวกของตัวรถของตัวไฟหลังนะครับตัวนี้ผมจ้ำสายเอาแค่ไฟบวกอย่างเดียวนะครับเอาแค่ไฟบวกอย่างเดียวพอเราจ้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เหมือนคลิปที่แล้วครับ
ลากสายไปที่หน้ารถนะครับลากสายไปที่หน้ารถเพื่อจะไปจัมป์กับตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินด้านหน้าโอเคครับเดี๋ยวมาดูปลายสายนะครับที่ไปจัมป์กับตัวสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับว่าจะไปต่ออะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับขั้นแรกเราอาจจะต้องกดนะครับกดตัวปุ่ม Engine Start ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าเกียร์เป็นเกียร์ N นะครับขั้นแรกคือต้องถอดในตัวคอนโซลแอร์ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับดึงตรงๆด้านล่างตรงนี้นะครับดึงปึ๊กออกมานะครับมันจะเป็นกิฟล็อก2ตัวตรงนี้นะครับส่วนตัววิทยุนะครับมันจะมีที่เราต้องขันน็อต2ตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็ตัวตรงนี้1ตัวนะครับขันสกรูตัวนี้2ตัวขันออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนะครับคอนเนคเตอร์ที่เสียบอยู่ข้างหลังนะฮะนี่ผมถอดออกมาให้ดูนะอันนี้ก็จำที่ตัวเส้นสีเขียวแล้วนะครับของ D-Max All New Daylight นะครับตรงนี้จำว่าสีเขียวที่นี่นะครับการทำการติดตั้งตัวนะครับวงจรนะครับให้ชัวร์เพื่อนๆก็เช็คสายเส้นนี้นิดนึงนะครับว่าเวลานะครับเรากดปุ่มสวิตช์ไฟผ่าหมากเนี่ยเส้นเนี้ยมีไฟบวกหรือเปล่านะครับแล้วก็พอเราปิดไฟผ่าหมากปุ๊บตรงนี้มันจะต้องไม่มีไฟจ่ายมานะครับตรงนี้เหมือนกับเป็นลักษณะเป็นบายพาสมานะครับบายพาสไม่ต้องไปผ่านสวิตช์ปุ๊บบายพาสเข้ามาเส้นนี้เลยฉะนั้นเวลาเรากดสวิตช์ปุ๊บไฟมันก็วิ่งเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมวิ่งจากนู้นเข้ามาปุ๊บแล้วก็จ่ายเข้าไปปกติแต่พอกดปิดปุ๊บมันจะไม่มีไฟจ่ายเพราะว่าสวิตช์เป็นตัวตัดเราใช้บายพาสจากไฟข้างหลังรถนะครับไฟถอยหลังข้างหลังรถบายพาสเข้ามาจ่ายไฟบวกตรงนี้เข้าวงจรทำให้ไฟผ่าหมากติดคอนเซ็ปต์ก็มีประมาณนี้นะครับการต่อที่เราการติดตั้งคลิปนี้ก็นะครับคงหวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้กับรถของเพื่อนๆนะครับผมคิดว่าน่าจะทำได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับถ้าลองเช็คตัวไฟนะครับที่ตัวสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับลองเช็คดูว่าถ้ามันใช้ไฟบวกเนี่ยนะครับเป็นตัวจ่ายไฟไปที่ตัวสวิตช์นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองเช็คไฟดูนะครับก่อนติดตั้งนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เก่งนะครับไม่ถนัดเรื่องไฟนะครับอาจจะให้ร้านทำให้ก็ได้นะครับเราบอกคอนเซ็ปต์การทำงานของตัววงจรให้ช่างเขานะครับพวกช่างไฟร้านทำวิทยุอะไรพวกนี้นะครับติดตั้งวิทยุอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาถนัดหรือพวกคอนโซลนะครับผมบางทีก็ไม่ค่อยอยากรับติดตั้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องรื้อคอนโซลพวกวิทยุเงี้ยกลัวเป็นรอยอะไรนะครับถ้าพวกช่างพวกที่เขาทำวิทยุเงี้ยน่าจะฝีมือกว่านะครับก็ลองดูนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Option Car Channel ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับหวังว่านะครับเพื่อนๆกดติดตามกันเรื่อยๆนะครับมีคลิปอะไรน่าสนใจ DIY ใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามาลงตลอดนะครับก็เพื่อนๆก็คอยติดตามกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ